ของการที่เราจะเริ่มเรือนะคะกันวันนี้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะเย้ที่ท่าพาณิชย์นะคะ หลังจากที่เรานั่งเรือไปแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อที่ท่าธนบุรีค่ะหลังจากที่เราท่องเที่ยวในสถานที่ตรงนั้นเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาต่อที่ท่ามหาราชค่ะท่าพาณิชย์ค่ะที่เต็มไปด้วยร้านค้าต่างๆมากมายค่ะมีทั้งเมนูอาหารอร่อยชมงานศิลปะจากแกลเลอรี่แวะเข้าไปหามุมสงบที่ร้านหนังสือลึกลับรวมทั้งพักผ่อนหย่อนใจได้ตลอดทั้งวันค่ะด้วยเสน่ห์ของย่านกรุงเก่าค่ะที่เคยเป็นที่ตั้งของพระราชโอรสและเจ้านายในสมัยรัชกาลที่ 4ปัจจุบันยังมีความเก่าหลงเหลืออยู่ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมตึกแบบดั้งเดิมรวมถึงป้อมพระอาทิตย์หรือที่รู้จักกันที่ป้อมพระสุเมนค่ะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่คุ้นตาของที่นี่ พระราชวังกรุงธนบุรีหรือพระราชวังเดิมเป็นพระราชวังหลวงในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งปากคลองบางกอกใหญ่ในเขตที่เคยเป็นที่ตั้งของป้อมวิชัยเยนที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชตำแหน่งของพระราชวังเดิมนะคะเป็นจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่สามารถสังเกตการณ์ได้ในระยะไกลอีกทั้งยังใกล้กับเส้นทางคมนาคมและเป็นเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่ามหาราชแล้วนะครับท่ามหาราชถือเป็นจุดนัดพบไลฟ์สไตล์แห่งใหม่ของบนถนนมหาราชเลยนะครับ โดยตั้งอยู่บนเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งศูนย์กลางของการท่องเที่ยวและรวบรวมวัฒนธรรมมรดกวิถีชุมชน และเป็นแหล่งบูชาวัตถุมงคลที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยนะครับ ในอดีตท่ามหาราชเป็นถนนข้างพระราชวังหลวงด้านตะวันตกนะครับ ตั้งอยู่บนเกาะรัตนโกสินทร์ตัดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยต่อมาโครงการได้พัฒนาเป็น Open Air Shopping and Lifestyle Market นะครับ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนกรุง โดยจะเน้นวิถีชีวิตในการเดินทางสัญจรโดยทางน้ำเป็นหลักนะครับ งั้นตอนนี้เราไปชมท่ามหาราชกันเลยดีกว่า ไปเลย ก็จะไปต่อที่ท่าวัดอรุณค่ะหลังจากเราเที่ยวชมภายในวัดเรียบร้อยแล้วนะคะเรือก็จะไปต่อที่ท่าปากคลองตลาดค่ะ เราก็จะซื้อดอกไม้เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็จะต่อที่ท่าเรือราชวงศ์ค่ะ
นเยาวราชเป็นถนนแห่งหนึ่งในกรุงเทพได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนมังกรนะคะถนนเยาวราชนะคะมีแหล่งชุมชนชาวจีนและชาวไทยและจีนเป็นจำนวนมากจัดเป็นย่านธุรกิจการค้าการเงินการธนาคารร้านทองธนาคารร้านอาหารรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพโดยรับขนานนามว่าเป็นชายเท้าแห่งเที่ยวหามังกรค่ะก็อยู่กันที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิแกนพานะคะก่อตั้งเมื่อ 2445 เป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทย โดยการรวมตัวของกลุ่มชาวจีน 5 ภาษาเพื่อส่งเขาผู้ป่วยไข้ที่ยากไร้ได้รับการรักษาพยาบาล มีทั้งการรักษาแบบแพทย์ค่ะปัจจุบัน และแพทย์จีนภายในมูลนิธิแห่งนี้มีศาลรูปเคารพของเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์พระประธานพรประดิษฐานเป็นเทพเจ้าองค์ประธาน เราไปชมกันเลยค่ะ And when I'm done, it won't be long till I'm coming home. I'm moving on with you. And when I'm done, it won't be long till I'm coming home. ไปต่อที่ลง1919นะคะ ที่ลง1919ก็จะมีร้านอาหารให้แวะรับประทานอาหารได้ค่ะ ต่อมาเราก็จะไปต่อที่ท่าเรือ River City นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆห้างค่ะ สามารถช้อปปิ้งจับจ่ายซื้อของได้นะคะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จเราก็จะไปต่อที่ท่าเรือสาทรค่ะ ความพิเศษของท่าเรือสาทรนะคะ จะมี BTS ให้เราเดินทางต่อไปที่อื่นได้ค่ะ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือลง1919นะครับหรือท่าเรือหวังหลิงนะครับแลนด์มาร์คสำคัญของท่าเรือนี้ก็คือลง1919นะครับเราตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างลง1919นะครับก็มีศาลเจ้าแม่หมาโจนะครับเป็นศาลเจ้าแม่ที่ศักดิ์สิทธิ์ศาลหนึ่งนะครับสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนที่ลบโพ้นทะเลมาจากเมืองจีนถ้ามาถึงเมืองไทยแล้วนะครับเราต้องแวะมาไหว้ศาลเจ้าแม่หมาโจที่นี่เราไปไหว้ศาลเจ้าแม่หมาโจเลยดีกว่าครับนะครับเราก็อยู่กันในโรงแล้วครับอย่างแรกนะครับเราต้องไปสักการะศาลเจ้าแม่หมาโจกันก่อนศาลเจ้านะครับก็ยังมีร้านขายของและร้านอาหารอีกมากมายครับท่าสีพญาค่ะประวัติของท่าสีพญานะคะก็เป็นท่าเรือแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครอยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกค่ะหรือว่าฝั่งพระนครนั่นเองค่ะท่าเรือสีพญานะคะก็ใกล้กับแหล่งสถานที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็น River City หรือว่าวัดไตรมิตรค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดไตรมิตรค่ะวัดไตรมิตรนะคะโดยประวัติย่อๆตั้งอยู่ที่ถนนไทยจีนค่ะแขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์เป็นวัดโบราณนะคะอยู่ที่รุ่มพระอารามเรือนไม้ค่ะมีชื่อเดิมว่าวัดสามจีนเข้าใจกันว่าชาวจีน3คนค่ะร่วมกันสร้างพระอารามเพื่อเป็นวิหารทานการบุญค่ะและด้านบนนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญของวัดนี้ค่ะก็คือพระสุโขทัยไตรมิตรค่ะเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดและได้รับการบันทึกหนังสือบันทึกสถิติโลกกินเนสว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่องค์กว้างและใหญ่ที่สุดค่ะ
รู้จักกันในนามสะพานสาทรเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมถนนสาทรกับถนนธนบุรีค่ะ เป็นสะพานคู่แยกขาเข้าขาออกและเว้นเนื้อที่ระหว่างสะพานไว้เพื่อสร้างระบบขนส่งมวลชนอื่นค่ะ โดยปัจจุบันนะคะพื้นที่ระหว่างสะพานเป็นรางรถไฟฟ้า BTS สายสีลมค่ะ และพื้นที่ในฝั่งพระนครยังเป็นที่ตั้งของสถานีสะพานนำสีอีกด้วยค่ะ ท่าเรือสุดท้ายนะคะก็จะเป็นท่าเรือเอเชียทีคค่ะ ก็จะเป็นสิ้นสุดของการเดินทางท่าเรือธงฟ้านี้นะคะ ก็ตอนนี้เรามาถึงที่เอเชียทีกนะคะเอเชียทีกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ เป็นศูนย์การค้าแนวระนาบแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างซอยเจริญกรุง 72 ถึง 76 ค่ะ ภายในโครงการนะคะจะประกอบไปด้วยร้านค้า ร้านอาหารริมน้ำ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของโรงละครคลิปโซ่ที่ย้ายมาจากโรงแรมเอเชียค่ะ และโรงละครโจหลุยที่ย้ายมาจากสวนลุมไลท์บาซ่าอีกด้วยนะคะ ค่ะก็ตามมาชมกันได้เลยนะคะ